วัสดีค่ะวันนี้ปิ๊งและบริกแบงพาทุกคนมาอยู่ที่ Harley Davidson Metropolitan Bangkok นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ A Square ตรงสุขุมวิท 26 สำหรับแฟนเลโก้วันนี้เราก็คงรู้แล้วว่าเราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะค่ะและในตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านกันแล้วนะคะซึ่งในร้าน Harley Davidson ที่เนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะในส่วนของตัว description ของ Lego เซตนี้เดี๋ยวให้พี่โก้เล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะครับ Lego เซตนี้เป็น Lego ที่ออกร่วมกับ Harley Davidson นะครับอันนี้อยู่ในทีม Creator นะครับเป็นชุด Expert เบอร์ 10269 แล้วก็มีจำนวนชิ้นทั้งหมด 1,023 ชิ้นอันนี้เพิ่งออกเลยเมื่อวันที่ 1 สิงหานี่เองนะครับอันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ไปลองดูที่ช็อปได้อันนี้ไม่มีมินิฟิกมาให้ทำให้มันเหมาะกับการเอาไปตั้งเดี่ยวๆเนาะผมเล่าเรื่องเซตไปละเดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆของแบรนด์ Harley Davidson กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวให้ปิงเล่าให้ฟังนะครับแบรนด์ Harley Davidson เนี่ยค่ะเริ่มต้นในปี 1903 โดยวิลเลียม S. Harley และอาร์เธอร์กับวอเตอร์ เดวิดสันนะคะในเมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเขาซัพพลายตัวมอเตอร์ไซค์เนี้ยให้กับ US Military นะคะช่วงสงครามจนกระทั่งปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สไตล์แบรนด์ที่แบบดังมากเพราะว่าถือว่าเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่อยู่มายาวนานที่สุดในโลกนะคะและในปี 1990 เนี่ยเขาก็ได้ออกตัวรุ่น Fat Boy ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ในของ Lego ที่ออกมาเนี่ยค่ะถือว่าเป็นรุ่นที่ไอคอนิกมากที่สุดรุ่นหนึ่งของ Harley Davidson เองนะมันอยู่ใน Popular Culture ด้วยเนาะใช่ถ้าบางคนจำได้เนี่ย Terminator 2ถ้าทุกคนสังเกตนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นเริ่มแรกเนี่ยก็คือเริ่มที่อาโนครับที่อาโนก้ามแตกเขาขับนะครับขับกระโดดลงมาจากสะพานไม่ได้สปอยนะ ไปหาดูกัน30 ปีแล้วไม่สปอยแล้วคุณไม่ได้ดูก็ไม่ได้แล้วล่ะครับก็ประมาณนี้ค่ะในส่วนของประวัติคร่าวๆค่ะและในก่อนที่เราจะไปดูเรื่องตัวโมเดลกันเนี่ยเราจะมาดูที่ตัวกล่องกับ instruction กันก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มที่กล่องก่อนข้างหน้าก็เป็น artwork สีสวยเหอะดูแบบ rustic classic ทำเป็นสีดำๆนะครับก็คือเหมือนอยู่ที่กำแพงข้างๆนี่อันนี้ก็มีภาพว่าสัดส่วนมิติของตัวมอเตอร์ไซค์นะครับข้างหลังเริ่มตั้งแต่ข้างขวาก่อนอันนี้ก็คือเป็นช่วงโซ่แล้วก็ลิงก์ไปถึงลูกสูบตัวนี้ก็มีสปีโดมิเตอร์นะครับตัวไมค์บอกความเร็วข้างหลังก็เป็นอีกมุมหนึ่งของตัวมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ผมว่าอันที่แบบโดนจับผิดได้คือแบบเนี่ยมันต่อไม่แน่นอ่ะ คุณดูอาร์ตเวิร์กเขาต่อไม่แน่นมันยึดออกมานานๆจะเห็นทีก็เลยต้องชี้ให้ดูซะหน่อยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปให้ปิงเล่าถึง instruction แล้วกันครับสำหรับในส่วนตัว instruction นะคะก็จะมาเป็นรูปเล่มสวยงามซึ่งตอนนี้เขาก็จะมี QR code ให้แล้วสามารถไปโหลด instruction ออนไลน์ได้นะคะแล้วพอเปิดเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีรูปรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ประวัติของ Harley Davidson นะคะรวมถึงมีไทม์ไลน์ประวัติคร่าวๆของ Harley ด้วยแล้วก็มีในส่วนของตัวดีไซเนอร์ซึ่งคือไมค์เซียกีนะคะกับประสบการณ์ในการต่อของเขาค่ะค่ะต่อเสร็จแล้วสวยงามสมคำร่ำลือเพื่อความสมจริงหาสวิตช์ก่อนสิสวิตช์อยู่เลยโอเคต่อมาแล้วสวยงาม 1,023 ชิ้นเราใช้เวลาทั้งหมด3 ชั่วโมงนะคะในการต่อ2 คนนะ ที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นบริกแบบธรรมดารวมกับแบบเทคนิคคือถ้าต่อแบบทั่วไปอย่างตึกหรืออะไรมันจะใช้เวลาค่อนข้างน้อยแต่ว่าอันนี้ใช้เวลาเยอะขึ้นเพราะว่าตัวรายละเอียดข้างในมันต้องแกะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีชิ้นส่วนที่ประหลาดเยอะเราก็ไม่คุ้นเคยเนาะเดี๋ยวต่อไปเราก็มาดูรายละเอียดกันมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ของ Harley Davidson เขาเรียกกันว่าอยู่ในตระกูลของ Softail นะคะโดยที่เรามาดูกันว่าตัวดีไซเนอร์ไมค์เซียกีเนี่ยนะเป็น Lego Senior Designer นะคะเขาสร้างโดยการที่เริ่มจากตัวเฟรมก่อนภายนอกแล้วหลังจากนั้น
ก็แยกตัว Engine มาประกอบแยกกัน แล้วก็ค่อยเอามาใส่ประกบกันทีหลังนะคะโดยตัวเฟรมเนี่ยเขาสร้างมาเป็นเฟรมเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมไกลๆและในส่วนของตัว Engine นะคะจริงๆแล้วอันเนี้ยเขาเรียกได้ว่าเป็นรุ่น Milwaukee 8 อยู่ในตระกูลของ Big Twin Engine ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ของ Harley Davidson โดยเป็นเครื่องแบบ V-Twin ทำมุม 45 องศา มีความจุสูงถึง 1,745 ซีซี หรือ 107 คิวบิกอินช์ อันเป็นที่มาของเพลทสติกเกอร์ที่แปะมากับตัวโมเดลอันนี้นะคะ แล้วจริงๆไอตัว Engine อันเนี้ยมันเวิร์กด้วยนะพี่โก้แบบมันไม่เห็นข้างในน่าเสียดายคือถ้าเกิดว่าเรามาหมุนล้อการทำงานมันก็จะขยับอยู่ข้างในจะมีลูกสูบนะครับก็จะขยับฟันเฟืองอะไรเนี่ยก็คือขยับตามจังหวะที่เราหมุนนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่เห็นใช่ก็บอกแล้วครับ2ชุดค่ะแล้วต่อไปพี่โก้ก็จะเล่าเรื่องล้อให้ฟังอันเนี้ยเป็นชิ้นที่มีอยู่แล้วแต่แม็กเนี่ยเป็นอันที่เพิ่งออกใหม่นะครับออกมาเพื่ออันนี้เลยHandle ตรงนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ผมว่าน่าจะทำให้มันเล็กกว่านี้นิดหนึ่งนะครับไฟหน้าก็ทำมาจริงๆสามารถเอาไปคัสตอมไมซ์ได้แน่นอนนะครับอย่างเงี้ยคือสามารถสอดไฟเข้ามาได้ซึ่งผมว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจที่เราสามารถเอาไปทำคัสตอมไมซ์ได้นะถัดไปก็มาดูตรงส่วนที่เป็นท่อไอเสียเนี่ยก็คือต่อมาจากตัวเครื่องยนต์นะครับต่อยาวมาเนี่ยจะมาถึงชิ้นนี้จะเป็นบาร์เรลชิ้นนี้จริงๆเป็นชิ้นที่ค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับมันไม่ค่อยออกมาเยอะผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้โดยรวมก็แค่พอใช้ได้นะสำหรับผมส่วนที่เป็นถ้อยเสียคือไม่นับเรื่องตัวบาร์เรลแต่ปิงว่าเขาทำตัววิธีการประกอบมันข้อโค้งมันค่อนข้างสวยงามเลยนะโอเคครับถัดไปก็ขึ้นมาดูตรงตัวถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็มีเพลทHarley Davidson อันนี้เป็น printed นะครับออกมาได้สวยทำโค้งได้สวยงามแล้วก็มีชิ้นที่อยู่ตรงนี้เป็นชิ้นที่ออกมาแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นสีใหม่ค่ะแล้วในส่วนของตัวเซตเนี้ยด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นเฟรมแล้วก็ทำให้มันเป็นโมดูลหลายๆอันเนี่ยมาต่อเข้ากันได้อะมันก็เลยสามารถสร้างให้มันเกิดเคอร์ฟที่สวยงามเหมือนของจริงแบบนี้โดยที่โอเคเขาประกอบเฟรมออกมาปุ๊บเขาใส่เอนจินเข้าข้างในเขาเอาท่อไอเสีย2 อันแปะปุ๊บต่อตัวเบาะต่อตัวถังน้ำมันแล้วก็ไฟหน้ารวมถึงตัวแฮนเดิลบาร์ตัวนี้ซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างแบบสวยงามนะเป็นชิ้นใช้บริกเทคนิคหลายๆอันมาต่อเป็นชิ้นยาวๆพอต่อเข้าไปประกอบทุกอันแล้วเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้ดีซึ่งในส่วนตัวข้างหน้าตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเทคนิคการต่อที่ใช้เทคนิคบริกอ่ะไม่ชิ้นส่วนไม่เยอะมันก็เลยมีความยืดหยุ่นในการหมุนได้เหมือนจริงๆนี้นะคะน่าทำมาได้ดีขอกลับไปที่แฮนเดิลบาร์นิดนึงจริงๆอยากเพิ่มตรงแฮนเดิลบาร์นิดหน่อยตรงคือเบรกอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือสเกลมันนะครับตรงที่จับกับเบรกอ่ะมันไม่สเกลเท่ากันโอเคครับหลังจากที่เรามาดูบิลไปแล้วเราอยากจะให้ดูที่ส่วนที่เขาแบบใส่รายละเอียดมาคราวนี้เรามาเริ่มกันก่อนที่มาตรวัดความเร็วนะวัดความเร็วเนี่ยครับ1974เนี่ยมาจากที่คนออกแบบมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาออกแบบตัวแบบ soft tail นะให้เกียรติคนที่ออกแบบเนอะก็เลยใส่ปี1974เข้ามานะครับส่วนตัวเลขตัวถังซึ่งมันเป็นปี 1990คือเขาทำล้อไปกับปีแรกที่ Fat Boy ออกมาซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่ข้างในตัวเครื่องซึ่งเราไม่สามารถแกะออกมาได้แต่เดี๋ยวเราจะเอารูปให้ดูนะครับส่วนที่เป็นข้างหลังที่เป็นป้ายทะเบียนเนี่ยวิสคอนซินก็คือรัฐที่ Harley Davidson ตั้งอยู่ส่วนเลข41มันมีคนตีความ2แบบ1คือ41เนี่ยมาจากการที่เขาผลิตมอเตอร์ไซค์เพื่อสงครามโลกครั้งที่2ตอนปี 1941กับบางคนอีกคนนึงบอกว่า41เนี่ยมาจากเลขไฮเวย์ติดอยู่กับโรงงานที่ Harley Davidson นะครับอันไหนถ้าคิดว่าอันไหนถูกก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับค่ะและสำหรับอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของ Lego Fat Boy เนี่ยนะคะคือการที่มีชิ้นส่วนใหม่เป็นสีใหม่คือ Dark Red อันเนี้ยมีหลายชิ้นมากที่เพิ่งมาออกในเซตนี้เลยโดยเฉพาะอย่างเช่นชิ้น 4x2 Slope อันเนี้ยนะคะก็เป็นชิ้นใหม่หรือว่าชิ้นตัวโดมท็อปอันเนี้ย 3x3x2 อันเนี้ยก็เป็นชิ้นใหม่แล้วก็จะมีชิ้นเล็กๆอีกหลายชิ้นนะคะที่เป็นสี Dark Red ที่ผลิตขึ้นมาใหม่เลยนอกเหนือจากตัวล้อแม็กกับยางอันหนาเนี่ยนะคะซึ่งยางนี้ก็เป็น exclusive part เลยนะครับอันที่ออกมาเพื่อเซตนี้เท่านั้นเลยยางมันก็จะแพงนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ค่ะโอเคอันนี้ก็เป็น
นิวพาร์ทที่น่าสนใจที่เราอยากจะให้ทุกคนรู้เนาะว่ามันเซตเนี้ยมันเจ๋งเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเซตนี้เหมาะกับใคร พี่โก้คิดว่าเหมาะกับใคร เซตนี้มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีคนขี่อะนะมอเตอร์ไซค์มีคนขี่มันต้องอย่างนี้นี่สวยงามเลย งงตอนแรกก็ คือมันเป็น actually เป็นไซส์ที่ perfect กับ buildable figure มากเลยนะคะคือไซส์มัน perfect มากเลยอะแล้วก็น่าเสียดายเนอะเพราะว่าเราน่าจะมีหุ่นพี่อาโน เทอร์มินเตอร์ซะหน่อยจะได้แบบมาเข้ากันพอดีค่ะโอเคเซตนี้เหมาะกับใครคนชอบ Harley Davidson อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์เข้าใจว่าเลโก้ไม่ได้ออกมาเยอะมากนะครับที่เป็นไซส์นี้นะครับถ้าปิงคิดว่าเหมาะกับใครบ้างคนที่ชอบธีมพวกแบบ vehicles พวกรถยนต์หรือพวก creator expert อันเนี้ยเนื่องจากว่ามันออกมาค่อนข้างเป็นหลายเซตแล้วนะอย่างเช่นแบบกับเอาไปวางกับ Ford Mustang เอาไปวางกับพวกตัว Ferrari อะไรเงี้ยมันก็จะไปในธีมเดียวกันนะคะคือปิงคิดว่าอันเนี้ยก็จะเหมาะสมกับคนที่ชอบธีม creator expert ที่เป็น vehicle เหมือนกันค่ะเซตนี้ราคา 3,615 บาทที่ Lego Certified Shop นะครับอันนี้ที่สยามพารากอนค่ะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณ Harley Davidson Metropolitan Bangkok นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรา Big Bang on the go มาถ่ายกันข้างนอกนะครับร้านสวยมากจริงๆสวยมากมี2ชั้นนะครับอันนี้ร้านตั้งอยู่ที่ A Square นะครับสุขุมวิท 26ถ้าเพื่อนๆสนใจ Harley Davidson อันนี้เป็นที่ต้องมาจริงมีของจริงๆถ้าคุณชอบอย่างอื่นก็มีเสื้อผ้าให้คุณซื้อนะครับหรือว่าเป็นของซูเวเนียร์อะไรอย่างอื่นหลายอย่างก็แวะมาดูกันหรือว่าอีเวนต์แฟตบอยรุ่นจริงเนี่ยเขาก็มีขายอยู่นะคะซึ่งราคาเท่าไหร่พี่โก้1,199,000 บาทนะครับเริ่มต้นไหมเริ่มต้นเพราะจริงๆ Harley Davidson คุณคัสตอมไมซ์ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Harley นะครับซึ่งนอกจากโชว์รูมตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีคัสตอมคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆถ้าคุณสนใจเวลาซื้อไปแล้วก็มาคัสตอมได้นะครับโอเควันนี้Big Bang ไปแล้วเจอกันคราวหน้าบาย